วัสดีค่ะวันนี้วันนี้วัยรุ่นจะพามาซื้อของไปแต่งบ้านต้อนรับคริสต์มาสนะคะเป็นซานต้าอันนี้เป็นชุดซานต้าน้องหมานะคะ This one. ได้หิมะเทียมนะคะหิมะIt's a big family แม่มดก็มาสบู่ถูตูด Helloหอมค่ะ3กลิ่น fresh linen แล้วก็ black rose อันนี้หอมมาก white tea ไปจุดในห้องน้ำนะคะทุกคน2 กิโลได้ที่คุมเบาะจักรยานมานะคะเพราะว่าจอดจักรยานเบาะเปียกทุกวันเลย10 โครนะราคา50 บาทHey darling we could get out of town see the beautiful world around wanna see it now
กรรมของอ้อมก็จบลงแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถ้ามีคำถามหรือว่ามีไอเดียอะไรที่จะให้อ้อมทำหรือว่าอยากให้อ้อมนำมาเสนอก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์กันเข้ามานะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้อ้อมด้วยนะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ